สวัสดีค่ะวันนี้พี่ขวัญก็พามาชมน้ำตกสำโรงเกียรตินะคะณวันที่ 5 เดือนมกราคม 2566 ค่ะนะคะนี่ก็เป็นช่วงของปลายเริ่มปลายฤดูหนาวแล้วเนาะนะคะส่วนลูกชาติสำโรงเกียรติก็เป็นสถานที่ที่มีความขึ้นชื่อนะคะของจังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งแห่งนะคะซึ่งมีความสวยงามค่ะทุกคน